สวัสดีครับเรากลับมาไลฟ์เอพิโซดที่18นะครับก่อนนี้เป็นหนึ่งมาช่วยพี่ดำเนินรายการนะครับโอเคครับครับคราวนี้ก็จากสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเราก็พูดถึงเรื่องสัญญาณฟ้องป่วยไป5อย่างแล้วนะครับคราวนี้ไอ้5อย่างที่ผ่านมาใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าเคยดูแล้วแต่จำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวพออันนี้เสร็จทางเราอ่ะในเพจจะมีลิงก์ไปย้อนหลังของรายการพวกนี้ไปดูย้อนหลังเอาได้นะครับก็คือไอ้สัญญาณก็คือที่ผ่านมาเราจะพูดทั้งหมด10สัญญาณฟ้องป่วยนะฮะที่เราไปพูดไปก็คือ5อย่างละก็อย่างที่บอกไปดูย้อนหลังเอาได้แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงอาการที่เหลือซึ่งมันเป็นอาการใกล้ๆตัวที่หลายคนคาดไม่ถึงทั้งนั้นเลยครับอย่างวันนี้เราจะพูดเรื่องอาการฟ้องป่วยเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของระบบเลือดล้วนๆเลยซึ่งเป็นอาการใกล้ตัวที่แบบหลายคนเนี่ยเป็นบ่อยมากฮะแต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นเลยกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็เข้าโรงพยาบาลโคม่าไปแล้วหรือว่าบางคนถึงขั้นเสียชีวิตเลยซึ่งมันเป็นเรื่องอันตรายมากๆเลยครับคราวนี้อาการใช่อาการที่เรายกตัวอย่างมาก็คืออย่างอาการแรกก็คืออาการที่6อาการที่6ก็คืออาการแน่นหน้าอกครับก็คือจะมีอาการแน่นหน้าอกหรือว่าเวียนหัวหน้ามืดบ่อยๆเนี่ยหน้าอกนี่ประมาณบริเวณไหนครับบริเวณแถวๆนี้ฮะส่วนใหญ่จะเป็นแถวๆนี้ด้านไหนนะครับได้ทั้ง2ด้านทั้ง2ด้านเลยใช่แต่ว่าบางคนเนี่ยถ้ามีอาการพวกนี้อาจจะล้าวลงแขนอาจจะล้าวลงเป็นประมาณยังไงครับจะรู้สึกว่ามันล้าด้วยมันจะรู้สึกเหมือนล้าเหมือนมีใครหนักๆข้างในหรือว่าเหมือนปวดเหมือนไฟช็อตวิ่งลงไปที่นิ้วก้อยนะครับหรือบางคนจะปวดล้าวไปแถวเนี่ยไปแถวข้างคอเนี่ยสังเกตว่าล้าวแต่มันจะมีอาการปวดที่หน้าอกก่อนบางคนถ้าตามทฤษฎีเป๊ะๆจะมีแต่ที่หน้าอกแต่บางคนมาด้วยที่หน้าอกด้วยแล้วก็มีอาการล้าวแถวนี้ด้วยหรือว่าบางคนที่หน้าอกไม่รู้สึกเลยมีอาการแถวๆนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันครับอาการพวกนี้ก็มันก็เป็นอาการที่แบบในบรรดา10อย่างเนี่ยเป็นอาการที่อันตรายที่สุดครับเพราะว่าถ้าเกิดใครมีอาการเนี้ยมันก็มีโอกาสหัวใจวายเฉียบพลันได้หรือว่าเส้นเลือดสมองแตกเลยฮะถึงตายได้เพราะว่าคนที่มีปัญหาเนี่ยก็มักจะมีอาการแน่นหน้าอกอย่างที่ว่ามีเวียนหัวปวดหัวบ่อยๆแล้วก็ทำอะไรเหมือนหัวใจไม่แข็งแรงก็จะอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายสาเหตุที่ทำให้มีอาการพวกนี้เพราะว่าไขมันในเลือดเนี่ยไปเกาะไปอุดตันเส้นเลือดใหญ่หลายจุดครับโดยเฉพาะเส้นเลือดหัวใจแล้วก็เส้นเลือดสมองฮะทำให้เส้นเลือดพวกนี้ตีบโดยเฉพาะคนที่ชอบทานอาหารพวกที่มีน้ำตาลเยอะๆพวกที่เป็นนมเนยชีสกะทิครับหรือว่าหลายคนอาหารฝรั่งไม่แตะเลยแต่ว่าไปกินของทอดของมันอาหารแบบไทยๆนี่แหละของทอดของมันหรือว่าของหวานหรือว่าบางคนก็กินแป้งเยอะๆครับก็คือคนที่ชอบกินพวกเนี้ยก็จะมีไขมันที่เกาะเส้นเลือดหัวใจเนี่ยเพิ่มเร็วขึ้นมากครับจนเส้นเลือดหัวใจมันตีบได้แล้วการออกกำลังกายช่วยไหมครับช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าสมมติมันเกาะ80มันอาจจะลดเหลือสัก60แต่มันก็ยังไม่หมดถ้าเกิดมันหมดนะคิดง่ายๆที่เราเจอเนี่ยที่มีข่าวว่าหลายคนเป็นนักกีฬาวิ่งวิ่งเยอะๆเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยหัวใจวายเฉียบพลันหรือว่านอนหลับแล้วไปเลยก็มีครับอย่างล่าสุดที่ได้ยินข่าวมาวันนี้ก็แบบเป็นนักกีฬาไตรกีฬานะก็คือเป็นมาราธอนเนี่ยแล้วก็เป็นผู้หญิงเป็นหมอคนเนี้ยวิ่งเก่งมากผู้ชายที่วิ่งเก่งๆหลายคนก็วิ่งตามไม่ทันเขาปรากฏว่าคนเนี้ยหลับแล้วก็เสียชีวิตไปเลยก็คือกลุ่มเนี้ยทั้งที่เป็นหมอเหมือนกันนะฮะเป็นหมอแผนปัจจุบันใช่เพราะพวกนี้มันไม่มีสัญญาณเตือนหรือว่าถ้ามีมันก็มีแบบอย่างเงี้ยที่นั่นหน้าอกเวียนหัวหน้ามืดบ่อยๆที่หลายคนอาจจะมีแต่ว่าก็ไม่สนใจพอมันปุ๊บมันไปเลยซึ่งในกลุ่มเนี้ยที่มีอาการพวกเนี้ยไม่จำเป็นเลยว่าไขมันในเลือดอ่ะต้องเจาะเจอไขมันในเลือดสูงหรือเจอเบาหวานถึงจะเป็นเส้นเลือดอุดตันได้เพราะว่าพบมากสมมติคนที่หัวใจวายเนี่ยเฉียบพลันเนี่ย100 คนเนี่ยเราพบว่า30 คนหรือ 30% ของคนที่หัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยเจาะเลือดเคยเจาะมีประวัติเจาะเลือดมาก่อนไม่มีทั้งเบาหวานไม่มีทั้งไขมันในเลือดสูงเลยไม่มีเบาหวานความดันไขมันแต่หัวใจวายเฉียบพลันและจากเส้นเลือดหัวใจตีบดังนั้นหมายถึงว่าใครก็ตามที่ตรวจสุขภาพแล้วบอกผลเลือดปกติเนี่ยก็มีสิทธิ์
เส้นเลือดหัวใจอุดตันได้หมดเลยครับแล้วกลุ่มเสี่ยงนี่อายุตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปกลุ่มเสี่ยงเนี่ยจริงๆก็คืออายุตั้งแต่30 ปีขึ้นไปเมื่อก่อนจะอายุประมาณสัก40 ปีขึ้นไปแต่เดี๋ยวนี้เราพบว่าเพราะว่าอาหารมันเปลี่ยนไปมากเรามีชีสมีทอดมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมดอาหารพวกนี้ใช่ครับมันก็เลยมีปัญหาเดี๋ยวนี้มันก็เลยเราเจอว่าอายุแบบ30ก็หลายคนเนี่ยอยู่ดีๆหัวใจวายเฉียบพลันได้ทั้งที่เมื่อก่อนมันไม่เจอเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะมันไม่มี10 กว่าปีกับ20 ปีแล้วมันไม่มีแบบนี้โอ้โหอันตรายมากเลยนะครับดังนั้นใครก็ตามที่อายุ30 ปีขึ้นไปเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นกลุ่มที่มีโอกาสใช่ที่เส้นเลือดหัวใจจะตีบได้ทุกคนเลยใครที่อายุ30 ปีขึ้นไปดังนั้นก็แบบต้องรู้จักดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ดูแลทุกวันใช่ครับแล้วอาการต่อไปมีอะไรบ้างครับอาการต่อไปก็เป็นอาการที่เกี่ยวกับเส้นเลือดเหมือนกันก็คืออาการชาตามมือเขาเรียกตามปลายมือปลายเท้าครับปลายมือปลายเท้าที่ประมาณช่วงไหนครับที่นิ้วเหรอที่นิ้วครับจะเป็นที่นิ้วที่บริเวณฝ่ามือหลังมืออย่างเงี้ยแล้วก็ที่เท้าส่วนของเท้าทั้งหมดเลยครับคำว่าชาในที่นี้หมายรวมถึงอาการที่อาจจะมาด้วยบางคนอธิบายไม่ถูกก็จะอธิบายแบบบอกไม่ได้ชานะแต่ว่ามาด้วยปวดบวมตึงเจ็บหรือชาก็คืออาการพวกนี้ถ้ามีอาการพวกนี้เมื่อไหร่ก็ตามส่วนมากมันจะเป็นที่ปลายมือปลายเท้าครับก็คือเป็นที่มือกับเท้าอาการพวกนี้จริงๆก็เกิดจากไขมันอุดตันเส้นเลือดปลายนิ้วมือนิ้วเท้าจนเส้นประสาทอักเสบเพราะได้รับเลือดไม่เพียงพอซึ่งหลายคนอาจคิดว่าช่างมันอาการพวกนี้ทนไปปล่อยไว้สักพักเดี๋ยวมันก็หายหรือว่ากินวิตามิน B รวมเดี๋ยวก็หายแต่จริงๆถ้าคิดแบบนี้มันก็คุณก็อาจจะเสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลันได้เลยเพราะว่าถึงแม้ว่าเส้นเลือดอุดตันที่มือกับเท้าเนี่ยไม่ถึงตายครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าอาการนี้มีเมื่อไหร่ก็บอกให้เรารู้ว่าร่างกายเรามีเส้นเลือดอุดตันที่อื่นๆด้วยถ้าปลายมือเราเป็นตรงจุดอื่นเราก็น่าจะเป็นด้วยใช่ครับดังนั้นตันปลายมือปลายเท้าไม่ตายนะแต่ตันที่หัวใจก็คือที่สมองตรงนี้กับที่หัวใจเนี่ยตายได้ดังนั้นหลายคนที่หัวใจวายตายหรือเส้นเลือดสมองที่แตกเฉียบพลันเนี่ยก็จะมีอาการชาปลายมือปลายเท้าเนี่ยเตือนก่อนล่วงหน้าหลายเดือนครับแต่ว่าถ้าเตือนแล้วยังไม่สนใจอีกไม่ดูแลแก้ไขพอเนี่ยได้ดีเพียงพอเนี่ยก็จะแบบเป็นทีอาการหนักถึงตายเลยครับซึ่งคนจากประวัติเนี่ยคนที่แบบเสียชีวิตหรือตายส่วนใหญ่เนี่ยก็มีอาการเล็กๆน้อยๆทั้งนั้นฮะก็คือพอถึงเวลาแล้วมันเป็นขึ้นมาปุ๊บตอนนั้นอยากจะดูแลตัวเองหลายคนก็ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวครั้งที่2แล้วครับก็สายไปแล้วจริงๆต้องบอกว่าใครที่มีอาการเตือนถ้าดูในแง่นี้นะใครที่มีอาการเตือนก่อนก็ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีอาการเตือนอะไรเลยความดันก็ปกติน้ำตาลไขมันในเลือดก็ปกติน้ำหนักตัวเนี่ยถ้ามาดูก็ปกติไม่อ้วนฮะแถมคนพวกนี้หลายคนก็กินแบบเฮลตี้ด้วยนะแถมออกกำลังกายเป็นประจำก็ยังตายจากเส้นเลือดหัวใจหรือไอ้เส้นเลือดสมองตีบได้เลยครับดังนั้นพวกนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเต็มที่นะต้องดูแลเรื่องอาหารการกินสำหรับวิธีการแก้ชาปลายมือปลายเท้าที่ให้ได้ผลดีแบบเห็นชัดๆเลยนะก็คือวิธีที่ได้ผลชัดๆเลยก็คือวิธีการทานสมุนไพรล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดครับซึ่งมันมีหลายสูตรด้วยกันนะครับในท้องตลาดนะฮะซึ่งพอเส้นเลือดไม่ตีบแล้วเนี่ยเลือดก็จะไหลเวียนดี 100% พอเลือดไหลเวียนดี 100% เนี่ยทั้งหัวใจทั้งสมองปอดไตรวมทั้งเส้นเลือดที่เลี้ยงปลายมือปลายเท้าเนี่ยก็จะเหมือนได้รับเลือดเต็มที่ดังนั้นเส้นประสาทก็จะไม่อักเสบจนแบบชาปลายมือปลายเท้านั่นเองครับดังนั้นถ้าเรามีชาปลายมือปลายเท้าเนี่ยวิธีสังเกตง่ายๆว่าเส้นเลือดเราตีบเนี่ยดูยังไงว่ามันเริ่มดีขึ้นนะครับก็คือเวลาสมมติคนไหนปลายมือปลายเท้าชาแล้วเรากินสมุนไพรล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดดูไปเรื่อยๆไอชาปลายมือปลายเท้ามันจะลดแล้วก็หายไปถ้าหายไปเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเส้นเลือดที่อุดตันตามจุดต่างๆเราเคลียร์ละซึ่งหมายความว่าตรงนี้เคลียร์จนจุดอื่นก็เคลียร์ตามกันครับซึ่งสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีที่หนึ่งในสมุนไพรที่ใช้ในการล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดได้ดีก็คือดอกคำฝอยดอกคำฝอยก็จะล้างไอไขมันอุดตันเส้นเลือดตรงนี้ได้ดี
แต่ว่าถ้ากินดอกคำฝอยละมันดีขึ้นแต่ดีไม่ถึงที่สุดเนี่ยเราก็กินเป็นสูตรสมุนไพรล้างไขมันโดยตรงฮะก็จะได้ผลที่ดีกว่าเร็วกว่าการใช้ดอกคำฝอยอย่างเดียวฮะอันนี้ครับโอเคอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราใช้สมุนไพรเป็นสูตรนะครับนี่คือดอกคำฝอยก็จะมีดอกคำฝอยดอกคำฝอยตัวเดียวจะเป็นอย่างนี้ใช่แต่ว่าถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นเราก็จะมีส่วนอื่นประกอบด้วยครับก็จะมีอันนี้ก็จะมีตังกุยนะครับตังกุยเนี่ยก็เข้าอยู่ในสูตรก็ทำให้เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้นด้วยนะฮะช่วยระบบไหลเวียนเลือดแล้วก็จะมีโสมนะครับโสมเนี่ยก็จะบำรุงให้หัวใจแข็งแรงด้วยแล้วลดไขมันอุดตันเส้นเลือดด้วยมีคนบอกว่าสัญญาณหายไปใช่ไหมช่วยทีมงานช่วยดูหน่อยครับครับเราพูดไปก่อนเลยแล้วก็ขิงเนี่ยนอกจากช่วยไล่ลมแล้วเนี่ยยังช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีเต็มประสิทธิภาพด้วยดังนั้นพอเราใส่หลายตัวไปฤทธิ์มันจะดีมากกว่า1ตัวสมมุติเราดอกคำฝอยอย่างเดียวฤทธิ์อาจจะได้1เท่านะฮะแต่พอเรามีสมุนไพรทั้งหมดในเนี้ย4ตัว1 2 3 4ตัวแทนที่จะได้4เท่ามันอาจจะเป็น40เท่าวิธีเพราะว่าการใช้สมุนไพรพอใช้เราใช้รวมๆกันหลายตัวเนี่ยฤทธิ์มันจะทวีคูณครับดังนั้นมันจะได้ผลดีกว่าใช่ครับมากกว่าการกินแค่ชนิดใดชนิดน่าสนใจงั้นเดี๋ยวเรามาดูอาการต่อไปกันดีกว่าอาการที่8อาการนอนไม่หลับใช่ไหมครับคุณหมอมีปัญหาไงบ้างอาการนอนไม่หลับเนี่ยครับครับโอเคอาการนอนไม่หลับเนี่ยก็คือหลักๆก็คือ1นอนหลับยากที่เจอบ่อยคือเริ่มหลับครั้งแรกหลับยากเลยอย่างที่2คือบางคนหลับง่ายแต่ตื่นมากลางดึกแล้วหลับต่อไม่ได้ทันทีนะหลายคนแบบว่าหลับได้แต่พอถามบอกว่าใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนึงค่อยหลับได้อย่างนี้ไม่ถือว่าหลับได้ทันทีนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงคือนอนเยอะแค่ไหนก็ง่วงตอนกลางวันกลุ่มนี้จะรู้สึกไม่มีแรงอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายจริงๆสาเหตุของการนอนที่ผิดปกตินอนได้ไม่ดีเนี่ยเกิดจากสมองทำงานผิดปกติครับเพราะว่าเลือดเลี้ยงสมองน้อยไม่เพียงพอส่วนใหญ่คนที่มีอาการเนี่ยมักมีปัญหากินแต่อาหารที่ทำให้เลือดข้นจนเลือดแบบเหนียวจนมันสูบฉีดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่พออย่างพวกอาหารที่มีน้ำตาลสูงไขมันสูงยิ่งถ้าคนไหนนะนอกจากกินอาหารพวกนี้นะแล้วยังนอนน้อยไม่ถึง8ชั่วโมงด้วยเนี่ยตอนเช้ากลุ่มนี้ก็จะยังง่วงอยู่จนต้องดื่มชากาแฟแต่พอดื่มชากาแฟปุ๊บตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับจากคาเฟอีนตกค้างในร่างกายเป็นวงจรซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้แหละครับเพราะว่าหลายคนคิดว่ากินตอนเช้าก่อนเที่ยงไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเรามาดูจริงๆคนที่กินกาแฟต่อให้ตอนเช้าเนี่ยสมมติกินไป1แก้วตอนก่อนนอนจะเหลือฤทธิ์ของกาแฟอยู่1ใน4ของแก้วดังนั้นมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้นอนหลับได้ไม่ดีได้จากคาเฟอีนนะฮะซึ่งพวกนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องนอนต้องรีบแก้เพราะว่าถ้าไม่รีบแก้เนี่ยจะป่วยเป็นโรคอื่นๆตามมาเช่นเป็นไขมันในเลือดสูงเป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจวายเป็นอัมพฤกษ์เป็นความจำเสื่อมหรือแบบถ้าหนักที่สุดก็คือเป็นมะเร็งเลยครับเพราะว่าเรานอนได้เขาเรียกหลับได้ไม่สนิทหลับได้ไม่ลึกเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไงครับเพราะว่ามันทำให้ระบบการทำงานภายในของเราแปรปรวนระบบภูมิคุ้มกันเราแปรปรวนระบบเขาเรียกอวัยวะภายในทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโรคพวกนี้แปรปรวนมันก็เลยมีปัญหาก็คือทำให้กลุ่มนี้มีปัญหาสุขภาพระยะยาวแน่ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะหลับได้ดีก็ให้งดอาหารพวกมันหวานงดชากาแฟครับแล้วดูซิว่าเราหลับดีได้เต็มที่อย่างที่บอกหรือยังแต่ถ้างดแล้วยังนอนไม่หลับก็คงต้องรับประทานพวกสมุนไพรสูตรที่บำรุงสมองก็จะช่วยทำให้นอนหลับได้ดีมีประสิทธิภาพครับถ้าเกิดใครระหว่างนี้ใครมีคำถามเรามีของแจกนะครับคำถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดมานะครับแล้วถ้ามีคำถามเราจะให้ทีมงานส่งครับถ้าเกิดใครสงสัยอะไรตรงไหนหรืออยากจะมาสมุนไพรครับอยากจะซักถามอะไรเรื่องอื่นก็ตอบก็ถามมาในนี้แล้วมีของแถมให้ด้วยนะครับแล้วคราวนี้ก็มีอาการคราวนี้ทางทีมงานเหลือกี่นาทีครับก็ได้ครับมี15 นาทีนะโอเคคราวนี้อาการที่9อาการที่9เนี่ยก็ปวดเมื่อยตัวเป็นหายครับหลายคนที่เลือดแบบไหลเวียนไม่ดีก็เรียกเลือดข้นเหนียวเคยเจอไหมฮะถ้าสมมติแบบไปเจาะเลือดเนี่ย
เวลาเจาะเขาดูดออกมาเนี่ยตอนดูดเลือดมันดูดออกยากมากเลยดูเหนียวข้นๆเหมือนเจ็บด้วยใช่ไหมครับใช่เหมือนน้ำตาลอะไรอ่ะเหมือนไอ้น้ำตาลทรายแดงอ่ะเหมือนเบาชูก้าเหมือนเฮลบูบอยใช่เหมือนเฮลบูบอยหรือบางคนที่ชอบกินชาไข่มุกอ่ะเวลามันมีแบบเบาชูก้าใช่ไหมมันเป็นน้ำตาลที่แบบละลายน้ำตาลไหมมันเหนียวหนืดใช่เป็นคาราเมลอย่างนั้นก็คือเป็นกลุ่มเลือดข้นเหนียวกลุ่มเนี้ยก็คือถ้าไม่เป็นไขมันในเลือดสูงน้ำตาลสูงหรือว่าเป็นเกาต์เป็นยูริกสูงเนี่ยกลุ่มเนี้ยก็จะเหนียวจากโลหะหนักหรือว่ามีสารเคมีตกค้างในร่างกายเยอะก็จะทำให้แบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกลุ่มนี้ไม่แข็งแรงนั้นกลุ่มนี้ก็จะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเรื้อรังอย่างแบบปวดบ่าปวดสะบักต้นคอปวดเอวแล้วกลุ่มนี้สังเกตดูถ้าเกิดเป็นหน้าฝนอากาศชื้นๆอย่างเนี้ยจะยิ่งปวดเมื่อยหนักขึ้นก็คือเป็นลักษณะเฉพาะของกลุ่มที่เลือดเหนียวนะครับที่จะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีมีคำถามจากคุณน้ำหวานครับว่าถ้าเกิดเลือดข้นแล้วจะแก้ไขยังไงได้บ้างครับครับคราวนี้เดี๋ยวเรากำลังจะพูดต่อพอดีเลยคราวนี้กลุ่มนี้ถ้าเกิดเลือดข้นเนี่ยถ้าปล่อยไว้ไม่รีบดูแลเนี่ยเส้นเลือดทั่วร่างกายจะตันไปด้วยไขมันฮะก็จะทำให้สุดท้ายเป็นอะไรก็เป็นหัวใจวายเป็นเส้นเลือดหัวใจอุดตันเป็นเส้นเลือดสมองตีบซึ่งถ้าไม่แก้ไขมันก็เสียชีวิตเฉียบพลันได้เลยครับเหมือนอย่างข่าวเคยเห็นไหมก่อนหน้านี้ที่มีคนไปเสียชีวิตคาร้านนวดสปาเขานึกว่าพอนวดแล้วจะหายใช่ที่เขาเข้าไปนวดเสร็จจริงๆก็ไม่ใช่ความผิดหมอนวดหรอกนวดเสร็จแต่คนนั้นมันเส้นเลือดมันอุดไปแล้วอุดเฉียบพลันใช่ดังนั้นมันก็แก้ไขไม่ทันก็เสียชีวิตดังนั้นถ้ามีอาการแบบที่เมื่อกี้คุณน้ำหวานใช่ไหมใช่ครับถามมาเนี่ยก็ถ้ามีอาการเราก็สังเกตดูถ้าเรามีปวดเมื่อยตัวเนี่ยให้คิดไว้ก่อนว่าเลือดไหลเวียนไม่ดีเลือดเหนียวเนี่ยวิธีทำไง1งดเหตุก่อนงดเหตุคือให้งดอาหารพวกที่กินแล้วเลือดข้นก็คือพวกอาหารมันหวานหรือว่าพวกอาหารปรุงแต่งอาหารที่แบบมีโอกาสใส่สารเคมีได้สารเคมีที่ว่าคือพวกผงชูรสสารกันบูดพวกกลิ่นแต่งสีพวกอะไรที่เก็บไว้ได้นานๆไม่เน่าไม่เสียกลุ่มเนี้ยก็ใช่ของอะไรที่มันเสียยากอันตรายมากพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยพวกขนมสำเร็จรูปอย่างเงี้ยต้องงดไปก่อนนะครับแล้วก็ทานเป็นน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือการงดเหตุแต่งดเหตุคือไม่เอาของใหม่เข้าแต่ของเก่าที่อยู่ในร่างกายแล้วยังเหนียวอยู่เนี่ยมันเอาออกด้วยวิธีนี้ไม่ได้วิธีก็คือใช้สมุนไพรเนี่ยกินให้เผาผลาญไอ้พวกสิ่งสกปรกไอ้พวกเนี้ยออกจากร่างกายก็คือเผาผลาญพวกน้ำตาลพวกไขมันส่วนเกินแล้วก็ดีท็อกซ์พวกสารเคมีตกค้างในร่างกายมีสมุนไพรแบบแนะนำคร่าวๆไหมครับถ้าเป็นไม่มากใช้พริกไทยครับพริกไทยถ้าพริกไทยก็ทานได้เยอะก็จะช่วยได้บ้างครับแต่ถ้าเป็นมากเกินกำลังของพริกไทยแล้วเนี่ยเขาก็ใช้เป็นพวกสมุนไพรล้างไขมันในเลือดโดยตรงก็คล้ายๆกับกรณีของมือเท้าชาถึงจะได้ผลถึงจะหายครับดังนั้นคราวนี้มันอยู่ที่ความหนักเบาก็คือถ้าเบาๆใช้พริกไทยอย่างเดียวก็จะดีขึ้นได้แต่ถ้าเป็นมากปานกลางถึงยันมากๆเลยเนี่ยพริกไทยอย่างเดียวอาการจะดีขึ้นแต่อาจจะดีขึ้นสัก 20% ไม่เกิน 30% ต้องกินเยอะมากใช่ดังนั้นวิธีก็คือเราใช้เป็นสูตรสมุนไพรที่มีสมุนไพรหลายๆตัวอย่างที่เมื่อกี้ลองยกตัวอย่างอย่างเงี้ยก็จะได้ผลที่ดีกว่าก่อนสักแบบวัน2วันถ้าเกิดดูไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยลองหาตัวอื่นดีกว่าส่วนใหญ่ก็พริกไทยก็ดูสัก 3-4 วันถึงอาทิตย์นึงก็ได้ครับไม่เกินอาทิตย์นึงนี่พริกไทยควรจะเป็นเม็ดเลยหรือว่าเป็นเอาแล้วแต่เราสะดวกเลยครับก็คือกินเยอะหน่อยแล้วก็น้ำหลายคนอาจจะน้ำเปล่าไม่ค่อยได้กินหรือกินน้อยเราก็กินเป็นน้ำเปล่าแล้วก็กินวันนึงสัก2 ลิตรอย่างเงี้ยลิตรครึ่งถึง2 ลิตรแก้วเอาใช่วิธีก็คือกินจิบไปเรื่อยๆไม่ต้องแบบทีนึงปั๊บกินทีเดียว500 ซีซีขวดนึงเลยอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์ค่อยๆทานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยต่อให้เราทานวันนึงไม่ถึง2 ลิตรแต่มันก็ได้ประโยชน์มากกว่าที่จะเอา2 ลิตรแต่ว่าเราดื่มรวดเดียวแล้วก็ดื่มรวดเดียวไม่มีประโยชน์เพราะว่าร่างกายเก็บกักไม่ทันก็ปัสสาวะออกหมดครับ
ก็คือกลุ่มนี้ครับน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวคุณน้ำหวานมีทีมงานติดต่อกลับไปให้นะครับขอบคุณสำหรับคำถามมากครับต่อไปเป็นเรื่องอาการมือสั่นใช่ไหมครับมือไม้สั่นใช่ครับสั่นนี่มาไหนเวลาเรายืนอยู่มันอย่างเงี้ยมันจะสั่นเวลาเราอยู่นิ่งๆก็มันสั่นเองมันจะสั่นเองอย่างเงี้ยมันจะสั่นอ่อนแล้วแรงที่สุดนี่ประมาณไหนคือแบบถ้าจับอะไรไม่ได้เลยใช่หรือว่าบางคนไม่รู้ตัวเองว่าสั่นวิธีก็คือเอามือขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้แล้วให้คนหรือเราดูซิถ้าเกิดมือเราแบบไม่มีอาการนิดอย่างเงี้ยคือถ้าคนปกติจริงมือจะนิ่งเลยสั่นนิดนึงแต่ถ้าแบบถ้าอย่างเงี้ยนิดนึงถ้าเริ่มมีการถ้าอย่างเงี้ยคือเริ่มมีปัญหาละยิ่งสั่นต่อให้นิดนึงก็เริ่มมีละแต่ถ้ายิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งแย่เท่านั้นพวกอันเนี้ยหลายคนเนี่ยเข้าใจว่ามือสั่นก็คือเป็นกับคนแก่หรือเพราะว่าแก่หรือเพราะอายุมากหรือว่าไทรอยด์เป็นพิษหรือโรคพาร์กินสันอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ในวัยกลางคนขึ้นไปเราพูดถึงวัยที่อายุส่วนใหญ่30ปีขึ้นไปนะครับ35-40อะไรเงี้ยขึ้นไปเนี่ยเกือบ 100% เลยไปเจาะไทรอยด์เป็นพิษไม่เจอหรอกไม่ค่อยเป็นไทรอยด์เป็นพิษโอกาสแบบแทบไม่ถึง 1% เลยจากเคสที่เคยตรวจมาทั้งหมดเนี่ยที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วทำให้มือสั่นคนนั้นถ้าเป็นมากสาหัสจริงๆที่เขาว่าเป็นพาร์กินสันนะครับใช่ครับแต่ว่าเป็นพาร์กินสันเจอได้แต่ที่เจอบ่อยกว่าพาร์กินสันคือเขาเรียกว่ามันมีอยู่ตรงกลางก็คือมันอยู่เป็นภาวะที่เป็นอ่อนกว่าพาร์กินสันนะครับพาร์กินสันจริงๆก็คือสาเหตุก็คืออันเดียวกันแต่ว่าเป็นมากคือเส้นเลือดสมองตีบครับเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยสมองก็จะขาดเลือดทำให้สมองเนี่ยส่วนที่คุมเรื่องของการเคลื่อนไหวเนี่ยมันทำงานผิดปกติมือก็เลยสั่นคราวนี้พอมันผิดปกติมากๆเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งที่สมองขาดเลือดเยอะๆเซลล์สมองตายไปเยอะๆมันก็จะเป็นพาร์กินสันเป็นอัลไซเมอร์เป็นโรคความจำเสื่อมนั่นแหละใช่แต่ส่วนมากมันต้องรอเป็นมากๆก่อนดังนั้นวิธีคือเราตัดตอนก็คือถ้ามือสั่นเมื่อไหร่ปุ๊บต่อให้หมอยังไม่วินิจฉัยว่าเป็นพาร์กินสันเป็นอัลไซเมอร์ให้เรารู้เลยว่านี่คืออาการเริ่มต้นแต่คราวนี้ที่เราเจอเนี่ยบางคนอายุไม่ถึง25มือสั่นก็มีอาการแบบมือสั่นได้แล้วซึ่งเมื่อก่อนมันไม่เจอครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเส้นเลือดสมองคนเดี๋ยวนี้ตีบเร็วกว่าเมื่อก่อนมากๆสาเหตุก็แบบมีหลายอย่างแต่ว่าใกล้ตัวที่สุดก็คือพวกอาหารอย่างที่บอกมันหวานกินมากเกินกินพวกซีฟู้ดกินปิ้งย่างกินหมูกระทะบ่อยซีฟู้ดนี่ก็มีไขมันสูงกันครับก็คือพวกส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอะไรที่ไม่ใช่ปลาพวกนี้ไขมันก็จะสูงครับก็จะเป็นอะไรนะปลาหมึกปูกุ้งกั้งมีไขมันสูงใช่ก็คือเป็นกลุ่มนี้ครับกินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เพราะไขมันจะเข้าไปแบบพอเรากินอาหารเข้าไปเสร็จปุ๊บไขมันจะถูกดูดซึมจากลำไส้เข้าไปในร่างกายแล้วไขมันพวกนี้ก็จะค่อยๆเข้าไปจับหลอดเลือดครับจับทีละนิดจับทุกวันมันก่อเป็นตะกันใช่เพราะว่าไขมันพวกนี้เวลาสะสมตั้งแต่เราอายุน้อยๆครับโดยที่ไม่รู้ตัวคือมารู้ตัวอีกทีอาการก็แบบไม่ดีแล้วเป็นหนักเลยแต่จริงๆไม่ใช่มันต้องมาเป็นปุ๊บปั๊บแต่มันสะสมมาก่อนหน้านั้นแต่เราไม่เคยคิดจะเขาเรียกตัดตอนปัญหาให้มันจบอย่าให้ไขมันอุดตันเพิ่มกว่านี้ไงมันก็เลยมีปัญหาตรงนี้ซึ่งพวกเนี้ยมันมีสมุนไพรหลายตัวเลยที่ช่วยเรื่องระบบไหลเวียนเลือดอย่างที่ว่าไอ้พวกนี้ก็จะคล้ายๆกับกรณีอื่นที่กล่าวมาก็คือพอเราล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดได้เนี่ยทำให้เลือดเลี้ยงสมองเพียงพอเนี่ยสมองก็จะกลับมาทำงานเป็นปกติอาการมือสั่นเนี่ยก็จะหายไปอย่างที่เคยเจอเนี่ยต่อให้คนอายุเยอะขึ้นไปเช่นวัยเกษียณ60ขึ้นไปหรือที่เจอแบบอายุเยอะที่สุดคือ90กว่าที่มือสั่นอย่างเงี้ยแต่ว่าพอกินสมุนไพรล้างไขมันอุดตันมันหยุดสั่นเลยมันนิ่งเหมือนแบบมันนิ่งเหมือนวัยรุ่นนิ่งอย่างนั้นเลยได้พวกเนี้ยเพราะว่าทำไมมือสั่นถึงหายไปได้เพราะว่ามือสั่นทุกกรณีคือโรคครับไม่ใช่เพราะว่าเราอายุเยอะหรือเราแก่อย่างที่หลายคนเข้าใจดังนั้นต่อให้เราอายุเท่าไหร่ก็ตามจะอายุ40 50 70 80หรือ90กว่าขึ้นไปเนี่ยเราก็สามารถหยุดมือสั่นได้
อ๋อบางทีเราเข้าใจว่าเป็นเพราะกล้ามเนื้ออาจจะไม่แข็งแรงหรืออะไรแต่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากสมอง จากสมองควบคุม ม ดังนั้นพวกนี้ขอให้รู้ไว้ว่ามือสั่นเมื่อไหร่ปุ๊บขอให้รู้เอาง่ายๆวันนี้จำอะไรไม่ได้จำได้แค่มือสั่นเท่ากับเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองตีบแล้วก็แก้ไขซะมันก็จะหายได้ครับน่าสนใจมากเลยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครยังมีคำถามอยู่ก็ถามเราได้นะครับเพราะคุณหมออยู่ตรงนี้กับเราอีกตอนนี้ก็อีกประมาณสัก5 นาทีนะครับที่เรายังอยู่กันของเอพิโซดนี้ก็มีคุณน้ำหวานที่ได้ของมันไปแล้วเราเดี๋ยวเล่าเรื่องสมุนไพรให้คนที่มาช้าฟังอีกรอบหนึ่งนี้ว่าสมุนไพรเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องเดี๋ยวเรามาโชว์เรื่องหัวใจ เดี๋ยวเรามาโชว์หัวใจดีกว่าโชว์หัวใจดีกว่าว่าอาการตีบมันเป็นไงเผื่อคนไม่เห็นภาพต้องตะแคงเอาหัวใจออกอันนี้ให้เขาดูไหมนี่เอาหัวใจออกก่อนนะอันนี้เป็นหัวใจนะครับอันนี้คือหลอดเลือดที่หัวใจหลอดเลือดอาการต่างๆนี่คือหลอดเลือดพวกอย่างนี้ครับนะครับกล้องมันซูมอยู่แล้วนะเห็นใช่ไหมเราจะเปิดมันจะเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้โอเคก็คือหรือต้องเอาถือไปใกล้ๆใช่ไหมครับพวกนี้เป็นเส้นเลือดฝอยนะครับพวกนี้เป็นเส้นเลือดใหญ่ครับแต่คราวนี้เวลามันตันเนี่ยมันตันไอ้ตันใหญ่ไม่มีปัญหามากเพราะว่ามันไม่เห็นมันเห็นใช่แต่ไอ้ตันฝอยๆเนี่ยคือหลายคนเนี่ยที่เคยเจอคือไปตรวจร่างกายแล้วไม่มีอะไรผิดปกติเลยแต่พอออกจากโรงพยาบาลอยู่ดีๆหัวใจวายตอนออกมาเลยเพราะว่ามันมีปัญหาอย่างนี้มันมีปัญหาคือไขมันที่เกาะเส้นเลือดบางเวลาเกาะมันเกาะไม่เลือดเกาะเส้นใหญ่ก็ได้เกาะเส้นเล็กก็ได้พอเกาะเส้นเล็กเยอะๆเป็นก้อนเสร็จมันหลุดจากเส้นเล็กมาวิ่งมาตามท่อเนี่ยอุดที่เส้นเลือดเข้ามาเลี้ยงหัวใจอุดปั๊บตายเลยอันนี้คือเป็นจุดที่อันตรายเลือดฝอยมันเยอะมากเรามองไม่เห็นอยู่แล้วคราวนี้ข้อจำกัดของการฉีดสีที่ดูเส้นเลือดปัจจุบันคือเราดูหลักๆคือเราดูเส้นหลักเส้นหลักนี่ว่าไม่มีอะไรแต่เส้นฝอยเพียบเลยดังนั้นต่อให้เส้นหลักปกติเราก็มีโอกาสหัวใจวายเฉียบพลันได้จากไอไขมันอุดตันเส้นฝอยอย่างที่ว่านะครับโอเคคราวนี้เรามาดูเส้นเลือดพอคนเราแรกเกิดมาเส้นเลือดก็จะเป็นแบบนี้คือไม่มีไขมันเกาะเลยนะครับสีเหลืองก็จะแทนด้วยไขมันนะครับนี่ก็คือท่อเลือดนะฮะเหมือนเราตัดแล้วเราดูเข้าไปในท่อคราวนี้พอเวลาผ่านมาเพิ่มขึ้นกินอาหารมันหวานเนี้ยหรืออายุที่เพิ่มขึ้นกินเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเกาะเพิ่มละเกิดการสะสมเริ่มเกาะละเป็นก้อนอยู่ฝั่งนึงใช่ดังนั้นจากเลือดแทนที่จะเลือดจะไหลมาได้เต็มท่ออย่างเงี้ยเข้ามาเลี้ยงหัวใจเนี่ยก็จะเริ่มเลี้ยงเข้าไปได้น้อยลงละจนสุดท้ายเนี่ยจากเลี้ยงได้100ก็อาจจะเหลือสัก20แล้วมันทำให้เกิดโรคความดันด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันเกิดการบีบอัดดังนั้นความดันในท่อจะเพิ่มคิดง่ายๆเหมือนเราเปิดน้ำรดน้ำต้นไม้แล้วบีบให้มันไปไกลๆแล้วเป็นท่อต่อมาถ้าเกิดเรารดน้ำต้นไม้ปกติน้ำมันก็ไม่ค่อยแรงแต่ว่าพอเราบีบท่อเราไปอุดตรงที่เป็นท่อมันออกที่น้ำมันออกมันก็จะพุ่งเลยเพราะว่าแรงดันในนี้มันจะพุ่งครับอันนี้มันจะทำให้แตกด้วยใช่ไหมใช่ครับถ้ามันไม่แตกมันก็อุดเฉียบพลันฮะโอ้โหอันตรายทั้งคู่เพราะว่าท่อพวกนี้พอไขมันเกาะแล้วท่อมันจะเสื่อมละมันจะปริจะแตกง่ายดังนั้นถ้ามันรับแรงดันไม่ไหวมันก็แตกแต่ถ้ายังทนไหวมันก็จะตีบก็เลือดไปเลี้ยงไม่พอก็ตายคือไม่ว่าแตกหรือตีบตายทั้งนั้นวิธีก็คือเป็นอย่างนี้น่ากลัวมากเลยคราวนี้แต่สมุนไพรข้อดีของสมุนไพรก็คือมันสามารถเอาไอ้ตัวเนี้ยละลายพอกินเข้าไปเรื่อยๆมันจะละลายไขมันอุดตันเส้นเลือดมันย้อนอายุย้อนอายุท่อจากตันเยอะๆไขมันละลายออกเริ่มเหลือน้อยละแล้วก็ย้อนอย่างเงี้ยจนสุดท้ายมันได้แบบเริ่มแรกสุดของเราได้พวกยาลายริ่มเลือดนะครับปัจจุบันยาริ่มเลือดมันจะใช้ได้ผลถ้าเกิดมันเหมือนนิ่มๆยังไม่ได้เกาะยังไม่ได้เกาะแข็งมากแต่ส่วนใหญ่กว่าเราจะรู้ตัวใช่ครับอย่างสมมติมาถึงท่อนี้ละมาถึงขั้นนี้ละเรากินยาริ่มเลือดมันแค่จะไม่เกิดของใหม่ขึ้นหรือเกิดช้าๆแต่ว่ามันก็ไอเนี้ยมันแข็งไปละเอาออกไม่ได้นี่คือสาเหตุว่าทำไมกินยาริ่มเลือดหรือกินยาเบาหวานหรือกินยาไขมันเนี่ยของแผนปัจจุบันถึงไม่สามารถทำให้โรคพวกนี้หายขาดได้ไม่สามารถทำให้โรคความดันหายขาดได้
ครับ เพราะว่ามันเกาะแข็งแล้วอย่างนี้ไง แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเส้นเลือดมันแบบว่าเปราะไปแล้วหรือว่ามันขาดความยืดหยุ่นไปแล้วมันก็ไม่กลับมา ใช่ ครับ ใช่แต่ว่าสมุนไพรข้อดีของสมุนไพรคือมัน มันช่วยองค์รวม มันช่วยตรงเนี้ยได้ช่วยตรงที่ยาแผนปัจจุบันทำไม่ได้ อืม คือมันช่วยละลายไอ้ของที่เกาะเส้นเลือดออกแล้ว ดังนั้นอย่างคนไหนที่เป็นเส้นเลือดตีบด้วยมีความดันในเลือดสูงด้วยเนี่ยพอกินสมุนไพรละลายไขมันอุดตันเส้นเลือดเนี่ยทำไมความดันถึงดีขึ้นจนค่อยๆลดยาแผนปัจจุบันเราเลิกได้ อ๋อน่าสนใจ เพราะว่ากลุ่มนี้ ครับมีคนน้ำหวานถามมาเรื่องกระเทียมนะครับ ครับ คุณหมอว่ากระเทียมนี่ช่วยยังไงได้บ้า ค ง รับ คุณหมอลองเล่าเรื่องกระเทียมให้ฟังหน่อย กระเทียมใช่ไหมครับ ครับ กระเทียมจริงๆมันลดต้องอยู่ที่ว่าถ้าเป็นมันเป็นตัวที่เอาไว้ลดความดันได้บ้าง แต่มีตัวที่ลดได้ดีกว่านั้นอีกก็พอไหวดีปานกลางนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีถึงที่สุด ถ้ากินก็ต้องกินจำนวนมากๆซึ่ง ใช่ กินไม่ไหว ซึ่งมันระคายกระเพาะนะครับ อ๋อ อย่างที่สองคือถ้าเป็นไตรกลีเซอไรด์สูงกินกระเทียมจะลดได้ ก็คือไขมันไม่ดีมันมีไตรกลีเซอไรด์กับ LDL นะครับ ถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงจากที่เคยใช้จริงเนี่ยถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงไตรกลีเซอไรด์จะลดได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นคนเป็น LDL สูงกินกระเทียมแล้วLDL จะขึ้นดังนั้นมันเลยกระเทียมไม่เหมาะกับคนที่มีไขมันไม่ดี LDL สูงก็คือสรุปถ้าเรามีแต่ความดันอย่างเดียวหรือมีความดันหรือว่ามีไตรกลีเซอไรด์สูงหรือว่ามีทั้งความดันทั้งไตรกลีเซอไรด์สูงอันเนี้ยใช้กระเทียมได้ถ้าอยากจะทานครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น LDL สูงอย่างเงี้ยหรือว่ามีความดันแล้วมี LDL สูงด้วยอย่างเงี้ยจะไม่แนะนำ โอเค นี่คือสาเหตุว่าทำไมเวลาใช้สมุนไพรถ้าเกิดจะให้ได้ผลดีจริงๆมันต้องใช้เป็นสูตรหลายๆตัวเพราะว่าถ้าใช้ตัวเดียวมันจะไม่สามารถคุมได้ทุกจุดแล้วบางทีมันมีผลข้อห้ามใช้ในบางกรณีอย่างเงี้ยอย่างถ้าเป็นกระเทียมใช้กับ LDL สูงก็ไม่ดีก็ต้องมีตัวอื่นมาช่วยอีกฝั่งนึงใช่ครับเพื่อให้มันสามารถใส่กระเทียมเข้าไปได้โดยที่ใช้ลดได้ทั้ง LDL ได้ทั้งไตรกลีเซอไรด์ได้ทั้งความดันได้โดยไม่มีผลข้างเคียงกับร่างกายครับครับโอเคงั้นวันนี้ก็น่าจะครอบคลุมเนื้อหาทุกอย่างแล้วยังไงฝากติดตามหมอแบงค์นะครับหมอเฮิร์บชวนเฮลนะครับ 10:30 วันศุกร์ทุกวันศุกร์ครับจะเป็นอีพิโซดหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราลองติดตามกันหรือว่าใครสนใจมีเรื่องอะไรสามารถรีเควสได้นะครับเราจะเอามาดูว่าเรื่องอะไรที่เราพอจะพูดได้สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้แล้วก็เราจะมาดูครับนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้คุณหมอให้ความรู้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ